ขณะที่เด็กหญิงกำลังเล่นอยู่หน้าบ้านจู่ๆสุนัขของเพื่อนบ้านก็พุ่งตรงเข้าหาเธออย่างกระทันหันไม่ทันตั้งตัวแต่ก่อนที่มันจะเข้าใกล้ได้สุนัขพันธุ์คาสโตรของเธอก็วิ่งเข้ามาขวางไว้เพียงแค่เผชิญหน้าสุนัขตัวนั้นก็สะดุ้งสุดตัวก่อนจะรีบหันหลังวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วเด็กหญิงรีบเข้าไปเรียกสุนัขของเธอกลับมามันไม่ได้ไล่ตามต่อแค่ยืนเฝ้าอยู่ข้างๆราวกับจะบอกว่าไม่ต้องกลัวฉันจะปกป้องเธอเองคุณมีสุนัขที่ทั้งซื่อสัตย์กล้าหาญและเชื่อฟังแบบนี้บ้างหรือยัง